สวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวสกุชชี่แบบลดราคาแบบสุดพิเศษเลยนะคะเริ่มต้นที่มินิชิ้นละ7 บาทนะคะจะเป็นรูปเห็ดแบบนี้นะจะมีไม่เยอะนะคะเหลือแค่3โหลนะคะอันนี้ชิ้นละ7 บาทเท่านั้นนะคะถ้าเกิดใครโอนมาก่อนก็จะได้ไปก่อนนะคะไม่รับจองนะแบบนี้นะคะชิ้นละ7 บาทค่ะต่อมาเป็นมินิราคาชิ้นละ10 บาทนะคะอันนี้เป็นมินิแพนเค้กกระต่ายนะคะชิ้นละ10 บาทต่อมานะคะเป็นโดนัทสอดไส้นะคะแบบนี้เกี๊ยวซ่าค่ะชิ้นละ10 บาทขนมปังหอยราดซอสค่ะ10 บาทซาลาเปาจุกเหลือง10 บาทค่ะรองเท้าคาบิจิ๋วนะคะราคาชิ้นละ10 บาทนะคะแบบนี้เลยมีหลายสีนะคะปังปอนหรือรอยัลซอฟจิ๋วนะคะแบบนี้10 บาทค่ะต่อไปเป็นสกุชชี่สนุปปี้นะคะมินิชิ้นละ10 บาทค่ะต่อมานะคะเฮดบันแพนด้าค่ะอันนี้ก็เป็นเต้าหู้นะคะหน้าต่างๆเลยลายน่ารักมากนะคะอันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะมาใหม่มีหลายหน้านะคะแบบนี้เลย10 บาทต่อไปเป็นสกุชชี่เต่าจิ๋วค่ะ10 บาทไปเป็นขนมเทียนนะคะหรือวิปครีมชิ้นละ10 บาทค่ะมีหลายสีนะคะต่อไปเป็นชิ้นละ12 บาทนะคะเป็นสกุชชี่หมาแล้วก็จะมีเป็นแตงโมค่ะสำหรับชิ้นละ12 บาท2แบบนี้นะคะถ้าเกิดซื้อ1โหลขึ้นไปจะตกชิ้นละ10 บาทนะคะต่อไปเป็นราคาชิ้นละ20 บาทนะคะจะมีเป็นข้าวโพดมะม่วงไซส์เล็กนะคะแล้วก็จะเป็นมีเดียมบันค่ะชิ้นประมาณเท่ากันแบบนี้เลยนะคะอันนี้ชิ้นละ20 บาทค่ะสำหรับชิ้นละ20 บาทนะคะถ้าเกิดซื้อ1โหลขึ้นไปนะคะจากโหลละ240เหลือโหลละ230 บาทค่ะต่อไปเป็นแบบชิ้นละ25 บาทนะคะมีเฟรนช์ฟรายเป็นแบบมีหน้านะคะแล้วก็เป็นฟรายลายขาวแดงนะคะ25 บาทแล้วก็จะเป็นไอติมถ้วยฟูนะคะ25 บาทค่ะสำหรับแบบ25 บาทนะคะถ้าเกิดซื้อเป็นโหล12 ชิ้นนะคะจากราคา300 บาทเนาะก็เหลือ280 บาทค่ะโหลละ280นะต่อไปเป็นแบบที่ลดราคาเหลือ35 บาทนะคะ3 ชิ้น100นะคะจะเป็นพวกปลาอันนี้เป็นปลาวาฬยูนิคอร์นนะคะมีสีชมพูสีเดียวเนาะความสโลว์ก็จะประมาณนี้นะคะเนื้อมันจะไม่ได้สโลว์มากเหมือนสกุชชี่ทั่วไปนะคะแต่ว่าเนื้อดีเนื้อแน่นนะคะเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะคะลดเหลือ35 บาทสามารถค้ากับแบบอื่นได้นะคะ3 ชิ้น100แล้วก็จะมีเป็นปังปอนจิ๋วแบบนี้ไม่มีแพ็กเกจนะคะเป็นพวงกุญแจแบบนี้โอ้ขอโทษค่ะเค้กปอนจิ๋วนะคะอันนี้ก็35 บาทเหมือนกันนะคะค้าแบบได้3 ชิ้น100นะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกพีชนะคะพีชตอนนี้ลดราคาเหลือ35 บาทเท่านั้นคุ้มมากๆเลยนะคะมี3 สีด้วยกันนะคะอาจจะมีรูฟองอากาศนิดนึงนะคะมีสีขาวชมพูแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นสีชมพูพีชแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็35 บาทเหมือนกันเนื้อสโลว์มากนะคะ3 ชิ้น100แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะนี่เลยเป็นพวงกุญแจให้แบบนี้นะคะอันนี้ก็35 บาทค่ะไปก็จะเป็นราคา35 บาทปกตินะคะที่ค้าแบบ3 ชิ้น100อยู่แล้วนะคะอันแรกเป็นแยมโลนะคะอันนี้ก็สโลเหมือนกันนะคะ35 บาทอันนี้เป็นแพนเค้กคิตตี้นะคะหรือว่าจะเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแม่เรียกแพนเค้กคิตตี้ละกันนะคะเนื้อสโลมากเลยนะคะ35 บาทเหมือนกันอันนี้เป็นปลาโลมานะคะแบบนี้เนาะอันนี้ก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะทยอยถ่ายภาพแล้วลงไว้ให้ที่ Facebook น้องขุนพลนะคะอันนี้เป็นฟันนะคะสกุชชี่ฟันเนื้อนิ่มสโลมากเลยนะคะเป็นพวงกุญแจให้แบบนี้นะ35 บาท3 ชิ้น100นะคะอันนี้เป็นปังปอนคาบินะคะเนื้อดีเหมือนกันนะคะเนื้อดีอยู่แล้ว35 บาทอันนี้เป็นเค้กไม่ใช่ขอโทษค่ะไอติมโคนแหลมนะคะหรือไอติมก้นหอยเนาะราคาชิ้นละ35 บาทนะคะอันแล้วก็มีกล้วยนะคะแบบนี้เลยแล้วก็เป็นจัมโบ้บันนะคะเป็นหน้าซอสนะคะแบบนี้จัมโบ้บันหน้าราดซอสเนื้อสโลมาแล้วก็มีกลิ่นหอมขนมปังนะคะอันนี้เป็นคัพเค้กชั้นนะคะอันนี้ก็ขายดีมากเลยนะคะคัพเค้กสตรอเบอรี่นะคะแบบนี้นี่เลยอันนี้ก็35 บาทเหมือนกันนะคะช่วงนี้35 บาทมีหลายแบบมากนะคะดูคุ้มมากเลยเนาะชิ้นใหญ่ด้วยแล้วก็ลายสวยนะคะอันนี้เป็นข้าวโพดแบบมีเปลือกนะคะ
มีเป็นตังยาวด้วยนะคะแบบนี้สโลว์มากนะคะ35 บาทเนาะช่วงนี้ของมีจำนวนจำกัดและขายค่อนข้างไวนะคะยังไงก็คือพร้อมโอนแล้วก็สั่งเข้ามาได้นะคะอันนี้เป็นจัมโบ้บันแล้วก็จะมีเป็นแตงโมซีกเล็กแบบนี้นะคะ35 บาท3ชิ้น100นะคะแบบนี้เลยแล้วก็จะมีเป็นอุนจิค่ะ35 บาทอุนจิก็เป็นสีเหลืองแล้วก็มีเป็นสีลุ้งแบบนี้นะคะนี่เลยอันนี้35 บาทนะคะอันนี้อุนจิแบบไม่มีแพ็กเกจนะคะเหลือชิ้นเดียวนะที่ลดราคาเหลือ35 บาทนะคะเป็นสีกาแล็กซี่สีฟ้ากาแล็กซี่นะคะน่ารักมากอันนี้ก็ขายดีมากเหลือ1ชิ้นนะคะต่อมานะคะก็จะมีเป็นอันนี้เป็นครัวซองกลมนะคะแบบนี้มี2สี35 บาทเหมือนกันนะคะสโลว์เหมือนกันเลยเนื้อดีนะคะแบบนี้เลยสตรอเบอรี่นะคะอันนี้จะลูกโตขึ้นมาหน่อยนะคะ35 บาทนะคะถ้าเกิดเป็นชิ้นละ18 บาทจะชิ้นเล็กแบบนี้นะคะนี่เทียบให้ดูอันนี้35 บาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นปังปอนหูดิฟนะคะอันนี้มีหลายแบบมากนะคะ35 บาทตอนนี้นะคะแต่ว่าของก็จะหมดเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าของมีไม่เยอะเนาะยังไงรีบสั่งกันเข้ามาได้นะคะถ้าพร้อมโอนในสกุชชี่เต่านะคะเค้กโลนะคะมีหลายสีเหมือนกันแล้วก็จะมีเป็นปังปอนแถวนะคะอันนี้ก็เนื้อสโลมากนะคะอันนี้เป็นไอติมสีลุ้ง3 ชั้นนะคะอันนี้ก็ถือว่าขายดีนะคะเพราะว่าชิ้นใหญ่เลยแล้วก็ที่มาใหม่อันนี้เป็นฟักทองนะคะสีส้มสวยมากนะคะงานดีมากเลยสีสวยอันปังแมนนะคะอันนี้ก็ถามกันเข้ามาเยอะนะคะเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ใกล้หมดแล้วเนาะช่วงนี้แม่ไม่ค่อยมีเวลารีวิวต้องขอโทษด้วยนะคะนี่เลยอันนี้อันปังแมนนะคะคัพเค้กหน้าตลกนะคะหรือว่าคัพเค้กหน้าแบลก็ได้เนาะอย่างนี้น่ารักมากนะคะ35 บาทแล้วก็ชามข้าวนะคะชามข้าวก็มี2สีเหมือนเดิมนะคะสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะสำหรับสกุชชี่35 บาทก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะถ้าเกิดสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะปอมปูลินนะคะราคาชิ้นละ35 บาทมีแค่สีเหลืองสีเดียวนะคะแล้วก็ลืมไปนะคะมีสกุชชี่ปลาหมึกด้วยนะคะเป็นปลาหมึกเสียบไม้นะคะเนื้อนิ่มสโลนะ35 บาทค่ะสำหรับเค้กจิ๋วนะคะนี่จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะอีกงานแบบหนึ่งนะคะมีแพ็กเกจแล้วก็มีใส่บอลเชนให้ชิ้นละ40 บาทนะคะมีเป็นซองแพ็กเกจไอเลิฟสกุชชี่แบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยมีสีชมพูแล้วก็สีเหลืองราคาชิ้นละ40 บาทค่ะแล้วก็สกุชชี่แซลมอนซูชิแซลมอนนะคะของซันคุยอีแลนด์อันนี้ก็เหลือชิ้นละ65 บาทนะคะสกุชชี่อะโวคาโดนะคะมีแพ็กเกจให้ด้วยชิ้นละ40 บาทค่ะแล้วก็สกุชชี่แมวสีขาวมีแพ็กเกจให้นะคะชิ้นละ50 บาทค่ะสกุชชี่ตุ๊กตาผีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะตัวนี้เนาะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะราคาชิ้นละ70 บาทค่ะที่ยาสีฟันนะคะของซันคุยอีแลนด์มี2สีนะคะสีเหลืองขอโทษค่ะสีชมพูกับสีฟ้าชิ้นละ70 บาทค่ะต่อไปเป็นสกุชชี่ชิ้นละ80 บาทนะคะก็จะมีเป็นสกุชชี่เพนกวินสีชมพูนะคะแล้วก็จะมีเป็นม้ายูนิคอร์นนะคะสีชมพูเหมือนกันเป็นแมวญี่ปุ่นนะคะแบบนี้ตัวสีเหลืองนะคะมีแพ็กเกจให้นะแล้วก็มีแตงโมด้วยนะคะแบบนี้เลยอันนี้ชิ้นละ80 บาทค่ะไปชิ้นละ90 บาทนะคะก็จะมีเป็นโดนัทของซันคุยอีแลนด์นะคะสีชมพูมีเป็นกาน้ำของเล่ยๆนะคะลดราคาเหลือชิ้นละ90 บาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นสีนี้ด้วยนะคะเป็นกาน้ำมีสีขาวแล้วก็เป็นสีชมพูนะคะเนื้อสโลมากนะคะราคาชิ้นละ90 บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็เป็นไอติมถ้วยฟูแบบไซส์ใหญ่นะคะจากปกติ100เหลือ90 บาทเหมือนกันนะคะพอดีมันติดถุงเนาะเลยบีบไม่ได้นะคะอาจจะมีเป็นรอยจุดสีหน่อยนะคะอันนี้90 บาทค่ะแล้วก็สตอดิปช็อกโกแลตนะคะเหลือชิ้นละ90 บาทเหมือนกันนะคะเนื้อสโลนะเป็นแกะไซส์เล็กนะคะราคาชิ้นละ100 บาทค่ะมีสีขาวสีเดียวต่อไปเป็นสกุชชี่เจ้าหญิงนะคะมี4 สีด้วยกันนะราคาชิ้นละ120 บาทนะคะอันนี้เป็นสีม่วงนะคะแล้วก็เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็มีสีแดงนะคะแดงอ่อนๆนะเนื้อสโลมากเลยนะคะแล้วก็จะเป็นสีชมพูค่ะราคาตอนนี้ลดราคาเหลือ120 บาทนะคะยูนิคอร์นสีม่วงนะคะราคาชิ้นละ120 บาทเหมือนกันค่ะกวางน่ารักมากนะคะตัวนี้เป็นสีม่วงกาแล็กซี่ราคาชิ้นละ120 บาทค่ะ